โดยธรรมชาติของนักกิจกรรมเรามักจะทำงานกันด้วยทรัพยากรที่จำกัดไม่ว่าจะเป็นกำลังคนงบประมาณหรือแม้แต่ความสนใจจากสังคมบางทีเราไม่ได้ทำงานในช่วงที่กระแสมันเป็นขาขึ้นเสมอไปดังนั้นแน่นอนว่างานออกแบบที่ดีมันนำไปสู่การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพคนที่ทำงานเรื่อง activist นานๆไปมันทำให้เราลืมกลุ่มเป้าหมายของเราลืมว่าที่จริงเราควรจะปรับกลยุทธ์ในการทำงานยังไงกลุ่มของเราเป็นตัวตนยังไงสามารถให้เราได้ทบทวนตัวเองมากขึ้นแล้วก็มองไปข้างหน้าเราจะเดินไปยังไงครับผม Daybaker Network คือคอมมูนิตี้สำหรับนักเคลื่อนไหวทางสังคมในการสร้างเครือข่ายพัฒนาศักยภาพและสร้างอำนาจเพื่อผลักดันการเปลี่ยนแปลงร่วมกันอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าพอเราอยู่ในโลกยุคปัจจุบันนี้ที่มันขับเคลื่อนด้วยทุนนิยมแล้วก็สภาพสมรภูมิของสื่อที่มันวุ่นวายโกลาหลมากๆครับการที่เราจะสื่อสารอะไรบางอย่างหรือแบบประเด็นหรือตัวตนขององค์กรตัวเองออกไปให้แหวกผ่านสิ่งรบกวนทั้งหลายทั้งปวงเนี้ยมันยากมากเอาจริงๆแม้แต่พวกการสื่อสารแบรนด์ของสินค้าและบริการต่างๆในเชิงพาณิชย์เนี่ยเขาก็แข่งกันแทบตายหรือว่าแม้แต่องค์กรภาครัฐเองพรรคการเมืองทั้งหมดทุกคนที่ขึ้นมาโดดเด่นในการจดจำของผู้คนได้อะมันผ่านกระบวนการที่ต้องลงทุนในการสร้างในการคิดและ implement มาเยอะมากทีนี้พอเราเป็นนักกิจกรรมซึ่งมักจะเริ่มต้นด้วยทรัพยากรที่มีจำกัดบางทีเราอาจจะไม่คิดว่าการตั้งต้นด้วยฐานที่ดีก่อนเนี่ยมันเป็นการลงทุนแรกๆเลยที่คุณสามารถทำได้ถ้าเรายึดมั่นในขั้นตอนที่มีหลักการแล้วทำต่อเนื่องตั้งแต่องค์กรเราเล็กๆจนค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันง่ายกว่าการที่จะแบบทำไปสเปะสปะแล้วบางอย่างอาจจะบางประเด็นบางกิจกรรมมันอาจจะแบบจมหายไปในพายุของสื่อทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็รู้สึกตัวอีกทีพอมองย้อนกลับไปคนก็ไม่ได้มองเห็นและจดจำไอ้ภาพความต่อเนื่องขององค์กรที่รู้สึกว่ามันมีความน่าเชื่อถือจากความสม่ำเสมอจากความเป็นขั้นเป็นตอนที่ค่อยๆเติบโตขึ้นจริงๆก่อนหน้านี้ก็ทำไรก็เคยคุยกันบ้างคร่าวๆเรื่องแบบวิชั่นเรื่องเป้าหมายอะไรของเราเนี่ยแต่ว่าจริงๆที่มาทำให้มันทบทวนจริงจังเลยก็คือแบบการเวิร์กช็อปครั้งนี้ด้วยเลยกับการเป็นว่ามันไม่ได้แค่โลโก้ใหม่อย่างเดียวแต่มันทำให้ภาพในองค์กรของเรามันชัดเจนมากยิ่งขึ้นแบรนดิ้งเนี่ยมันคือสิ่งที่เราโชว์ให้คนอื่นเห็นเนาะทั้งโลโก้ CI อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าก่อนที่เราจะเอ็กเพรสมันออกไปเนี่ยมันก็เป็นการที่แบบเรากลับมาทบทวนตัวเองเหมือนกันว่าคุณค่าในองค์กรของเราคืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนจริงๆตอนที่เรามาอบรมกันเนี่ยมันก็มีการบ้านสัปดาห์นึงเลยและเป็นช่วงแรกๆด้วยที่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ได้มานั่งคิดว่าเราอยากได้โลโก้แบบไหนอยากได้สีอะไรแต่มันคือการมานั่งทบทวนว่าโอเคแล้วเรามีภาพที่มองร่วมกันยังไงในองค์กรแบบเราเห็นองค์กรในอีก1 ปีข้างหน้าหรือว่าเป้าหมายขององค์กรเป็นยังไงอันนี้คือเป็นสิ่งแรกๆเลยที่เวิร์กช็อปนี้เนี่ยให้เราทำอะไรเงี้ยแทนที่ว่าจะไปพูดคุยถึงเรื่องแบบงานศิลป์เรื่องของตัวแบรนด์ตัวโลโก้ตัวอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่ามันกลับกลายเป็นการเริ่มต้นได้ว่าโอเคเรามาทำความเข้าใจร่วมกันว่าองค์กรของเรามีเป้าหมายอะไรแล้วก็เราทำงานกันยังไงครับถ้าเราไม่มีภาพลักษณ์ไม่มีแบรนดิ้งที่ชัดเจนเวลาเราทำงานมันจะมีความลำบากมากขึ้นเพราะว่าเราเข้าใจเมื่อก่อนที่เราเข้าชุมชนได้เข้าไปคุยกับกลุ่มเป้าหมายได้ก็คือ1มันเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวถ้าวันหนึ่งถ้าเราไม่อยู่แต่องค์กรของเราก็จะอยู่ต่อคนที่มาสืบทอดเขาเรียกมาทำงานหลังจากเราตรงนี้แหละงานสัมพันธ์เขากับชุมชนเขาอาจจะมีน้อยแต่ว่าถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราสร้างแบรนดิ้งให้สังคมเข้าใจให้ชุมชนเข้าใจให้กลุ่มเป้าหมายเข้าใจต่อให้ใครมาทำงานที่ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับสังคมได้โดยที่สังคมเองเข้าใจว่าเราทำงานนี้ทำงานอะไรแบบไหนรู้สึกว่าการอยู่กับดีไซเนอร์รายหนึ่งนานๆแล้วเริ่มสำรวจองค์กรไปพร้อมๆกันแล้วปรับความเข้าใจกันมันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับทุกทีผมเข้าใจว่าเวลาดีไซเนอร์ทำงานกับนักกิจกรรมมักจะมาพร้อมกับว่าความด่วนความเร่งความบีบคั้นอะไรต่างๆเสมอแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เอาคำที่มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าทุกคนมีความตั้งใจเวลาและความพร้อมที่จะมาเรียนรู้ปรับตัวไปด้วยกันคือเรารู้สึกว่าเราชอบโลโก้ที่ได้มามากๆเลยพ
ราะว่ามันตรงกับสิ่งที่บีบไปค่ะแล้วก็เราเห็นถึงความพยายามที่จะจูนกันของทั้งฝั่งคนในองค์กรของเราแล้วก็ฝั่งนักออกแบบเองค่ะก็คือเราว่ามันตรงตั้งแต่รูปลักษณ์ที่มันดูสื่อออกมาถึงแบบบรรยากาศหรือว่าถึงชื่อว่าคนดูครั้งแรกมันอาจจะรู้สึกว่าแบบอุ้ยดูเปรี้ยวจังดูซ่าดูแบบดูเป็นตัวตนแบบตะโกนขึ้นมาค่ะโลโก้ของเรามันกลายเป็นรูปจีบมือจีบแล้วมันดูแปลกและแตกต่างมากๆเรารู้สึกว่ามันดีมากเลยเพราะว่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียดมากๆเขาทำ CI มาให้ค่ะแล้วก็เป็นเทมเพลตมาให้ซึ่งเทมเพลตนี้ก็แบบเขาน่ารักนะแบบหมายถึงว่าเขาก็จะให้เราดูว่าแบบมันมีงานอะไรบ้างที่สามารถแบบเอามากรุ๊ปปิ้งเป็นเทมเพลตของเราได้อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วก็คือเขาก็จะทำมาให้2อย่างก็คือเป็น CI ก็คือแบบทำเรื่องเกี่ยวกับโทนสีที่เราใช้เรื่องฟอนต์เรื่องแบบนู่นนั่นนี่แล้วก็อีกอันนึงก็คือเทมเพลตที่เราแบบว่าเป็นการใช้งานบ่อยๆซึ่งมันก็ช่วยแบบลดเวลาที่เราแบบว่าต้องทำได้จริงสิ่งที่คาดีสอนก็คือเรื่องของเหมือนแบบการกำหนดเป้าหมายให้องค์กรด้วยเนาะก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ก็แบบก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วก็แบบดีมันนอกจากว่าจะได้เข้าเรียนแล้วมันเหมือนยังทำให้ในองค์กรมันมีการได้พูดคุยกันแล้วก็มีการแบบสร้างแบบจุดร่วมของเราขึ้นมาอย่างจริงจังอะไรอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบสิ่งนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อองค์กรแล้วก็ต่อการเคลื่อนไหวมากๆหมายถึงว่าถ้าในกระบวนการเคลื่อนไหวเองมันมีการทำสิ่งนี้แล้วก็มีการพูดคุยสิ่งนี้กันมันก็ทำให้คนในการเคลื่อนไหวมันสามารถไปทางเดียวกันแล้วก็มองภาพที่มันแบบเฟรมเดียวกันได้มากขึ้นค่ะเราว่ามันทำให้เราได้เชื่อมโยงกับเครือข่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะก็จะเป็นเครือข่ายการทำงานที่เป็นนักเคลื่อนไหวอาจจะเป็นกลุ่มอื่นๆที่ทำประเด็นอื่นๆก็ทำให้เรารู้จักกันมากยิ่งขึ้นก็อยากที่จะรู้จักแล้วก็ทำงานด้วยกันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะเพราะว่ามันมีคลาสที่ทำให้เราได้แลกเปลี่ยนกันด้วยเนาะในบางคลาสสนุกดีค่ะอยากเชิญชวนเพื่อนๆที่เป็นแอคทิวิสต์ทั้งหลายมาเรียนในคลาสนี้เพราะว่าในคลาสนี้มันสามารถทำให้เราได้องค์ความรู้มากขึ้นแล้วก็ในคลาสนี้มันสนุกมากหลังจากจบคลาสคือผมตื่นเต้นมากว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันทิ้งไว้ให้กับแต่ละองค์กรมันคือแบบอย่างน้อยทุกองค์กรมี Visual Communication ที่ดีขึ้นแน่นอนแล้วเราเชื่อว่าเขาก็จะทำงานกับดีไซเนอร์กลุ่มต่อๆไปหรือใครก็ตามได้แบบราบรื่นขึ้นมันก็เป็นผลดีที่เราเหมือนหยอดเมล็ดพันธุ์ไว้ในระยะยาว